เกลือ3 ซองทิชชู่3 แผ่นอาหาร1 มื้อมันฝรั่งทอด1 ชิ้นสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลักษณะนามซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ classifier ลักษณะนามเป็นสิ่งที่สำคัญมากในภาษาไทยเพราะว่าใช้ทุกวันตัวอย่างของลักษณะนามในภาษาอังกฤษก็คืออย่างเช่น a plate of food หรือว่า 10 plate of food 10 แล้วก็ plate ตรงนั้นคือลักษณะนาม a piece of bread 2 pieces of bread 3 pieces of bread มีขนมปังกี่ก้อนภาษาไทยฮะก้อน1 ก้อน2 ก้อน3 ก้อน4 ก้อน pieces ตรงนี้ก็คือ classifier มีขนมปังกี่ก้อน how many pieces of bread 1 2 3 4 5 6 classifier ในภาษาไทยใช้บ่อยมากๆเดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอเกรซจะให้ตัวอย่างของ classifier ในชีวิตจริงเพราะฉะนั้นติดตามให้ถึงท้ายวิดีโอนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาดูก่อนว่าลักษณะนามใช้เมื่อไหร่โอเคลักษณะนามใช้เมื่อไหร่ 1. ใช้เวลาอยากจะบอกว่า the first the second the third the fourth the fifth พูดไปเรื่อยๆ classifier ของรถคือคันรถคันที่1รถ car คัน classifier ที่1 first รถคันที่2รถคันที่3รถคันที่4รถคันที่5ข้อที่2ใช้เวลาถามคำถามกี่แล้วก็เวลาตอบคำถามนั้นรถกี่คันรถ car กี่ how many คัน classifier รถกี่คันรถ1 คันรถ car 1 number คัน classifier รถกี่คันรถ2 คันรถกี่คันรถ3 คันข้อที่3ใช้เวลาถามคำถามไหนและตอบคำถามนั้นตัวอย่างเช่นรถคันไหนรถคันไหนรถ car คัน classifier ไหน which รถคันนี้รถคันนี้รถ car คัน classifier นี้ this นี้นั้นโน้น this that and that farther away รถคันไหนรถคันนั้นรถคันไหนรถคันโน้นข้อที่4ใช้เวลาอยากพูดว่า many แล้วก็ few ตัวอย่างรถหลายคันรถ car หลาย many คัน classifier รถไม่กี่คันบ้านนี้มีรถหลายคันผู้ชายคนนี้มีรถหลายคันผู้ชายคนนั้นมีรถไม่กี่คันรถไม่กี่คันรถ car ไม่กี่ few คัน classifier Grace ทำแบบฝึกหัดนอกเหนือเพิ่มเติมจากนี้ไว้ใน Patreon ลองเข้าไปเช็คดูนะคะก่อนที่เราจะไปดูลักษณะนามในชีวิตจริงเรามาดูลักษณะนามที่สำคัญที่สุดในภาษาไทยกันก่อนนะคะ1คือคนใช้สำหรับมนุษย์เพื่อนคนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนโน้นข้อที่2ตัวใช้สำหรับสัตว์ใช้สำหรับเฟอร์นิเจอร์ใช้สำหรับเสื้อแล้วก็ใช้สำหรับอย่างอื่นอีกตัวอย่าง
หมาตัวไหนอ้อไม่ใช่หมาตัวนี้โซฟาตัวนั้นข้อที่3เล่มใช้กับหนังสือแมกกาซีนชอบอ่านหนังสือเล่มนี้ข้อที่4เครื่องใช้สำหรับพวกสิ่งของอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นคอมพิวเตอร์หลายเครื่องมือถือหลายเครื่องข้อที่5แก้วใช้สำหรับแก้วน้ำ1แก้วน้ำ2แก้วน้ำ3แก้วข้อที่6ขวดใช้สำหรับขวดเป๊ปซี่1ขวดข้อที่7มื้อ meals วันนี้จะกินอาหาร2มื้อข้อที่8หลังใช้สำหรับบ้านไม่กี่หลังข้อที่9ลูกใช้สำหรับลูกบอลหรือว่าผลไม้หรือว่าสิ่งของที่กลมๆซื้อแอปเปิลมา2ลูกข้อที่10คืออันคำว่าอันสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรคุณสามารถพูดว่าอันได้ถ้าคุณลืมว่า classifier ว่าลักษณะนามของคำนั้นคืออะไรคุณใช้อันได้แต่ว่าส่วนมากอันจะใช้เรียกสิ่งของที่เล็กๆดูอันนั้นน่ะอันนั้น that one ลักษณะนามในภาษาไทยมีเยอะแล้วก็มีข้อยกเว้นหลายอย่างเพราะฉะนั้นต้องฟังเยอะๆแล้วก็ต้องลองฝึกใช้ดูนะคะตอนนี้เราไปดูตัวอย่างในชีวิตจริงกันเลยไปประตู1บานกระเป๋า1ใบทิชชู่1ม้วนน้ำ2ขวดหน้ากาก1อันรองเท้า1คู่รองเท้า1ข้างมือถือ1เครื่องคอมพิวเตอร์2เครื่องอูคูเลเล่1ตัวโซฟา1ตัวเสื้อ1ตัวผ้าม่าน1ผืนหน้าต่าง1บานตู้เย็น1ตู้กาแฟ2แก้วแก้วที่1แก้วที่2ช้อนส้อมหลายคันช้อน1คันช้อน2คันส้อม1คันมีด1ด้ามผ้าเช็ดเท้า1ผืนนี้สกปรกมากผ้าเช็ดตัวผืนนั้นไม่สกปรกหมอนหลายใบหมอนใบโน้นสีขาวหมอนใบนั้นสีขาวเหมือนกันหมอนใบนี้สีฟ้าทีวีกี่ตัวหรือทีวีกี่เครื่องทีวีกี่เครื่องทีวี1ตัวทีวี1เครื่องตู้เสื้อผ้ากี่ตู้1ตู้2ตู้ตู้เสื้อผ้า2ตู้ตู้ที่1ตู้ที่2กระจกกี่บานกระจก1บานหรือ2บานกระจก1บานห้องนอน1ห้องห้องน้ำ1ห้องห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น1ห้องสบู่1อันน้ำยาสระผมครีมนวดผม2ขวดเครื่องเป่าผม1เครื่องไฟ1ดวงไฟดวงนี้ไม่สว่างโถส้วม
โถส้วม1โถโถส้วมโถนี้เล็กๆหนังสือ1เล่มกระดาษ1แผ่นผู้หญิง1คนผู้ชาย1คน1อัน2อันอะไรไม่รู้2อันยางรัดผม1อัน1ชิ้นอันนั้นคืออะไรอ่ะอันนั้นกุญแจ1พวงพวงกุญแจนี้มีกุญแจ2ดอกดอกที่1ดอกที่2ดอกที่2สีแดงกุญแจดอกที่2สีแดงน้ำตาล1ชิ้นแว่นตา1อันเส้นผม1เส้นเกลือ3ซองทิชชู่3แผ่นมากกว่าทิชชู่หลายแผ่นอาหาร1มื้อมันฝรั่งทอด1ชิ้นไก่1ชิ้นชิ้น หลายชิ้นนกหลายตัวภูเขาหลายลูกคลื่นหลายลูกกำลังซัดเข้ามาตึกหลายตึกนี้ไม่สูงตึกนั้นสูงมากผู้เล่น4คนฟุตบอล1ลูกIt's like it never reaches area. They just came to attack us. Wait, look. It's like there's an animalito. สนามฟุตวอลเลย์1สนามใช้ลูกบอล1ลูกเฮลิคอปเตอร์1ลำธง1ผืนธงผืนนี้สีอะไรคะสีแดงธงผืนนี้สีแดงที่นั่นมีผู้ชายกี่คนคะ1 2 3 4 5 6 7ผู้ชาย7คนดูนั่นคือจักรยาน1คันรถหลายคันบันไดนี้มี1 2 3 4 5คันเกรซอยู่ที่ขั้นที่4ต้นไม้1ต้นต้นไม้หลายต้นดอกไม้นั้นสีม่วงดอกไม้หลายดอกใบไม้ใบนี้สีเขียวใบไม้1ใบไข่1แพ็คนี้มี1 2 3 4 5 1 2 3 4 20ฟองไข่แพ็คนี้มี20ฟองถุงพลาสติก1ถุงมีผลไม้หลายอย่างในนั้นลิป2ตัวที่1ตัวที่2กล้องวงจรปิด1ตัวแตงโม1ซีกกล้วย1หวีแล้วก็กล้วย1ลูกส้ม1ลูกหัวหอม1หัวหรือว่า1ลูกก็ได้ฟัน1ซีกเหรียญ1เหรียญธนบัตร1ใบบัตรเครดิต1ใบเม็ดแตงโม2เม็ดยาเม็ดที่1ยาเม็ดที่2ยาเม็ดที่3ยา3เม็ดปากกา1แท่งโคโลน1แท่งลูกบอล1ลูกถุงเท้า1คู่ถุงเท้า1ข้าง
อูคูเลเล่มีสาย4 สาย สายที่ 1 สายที่ 2 สายที่ 3 สายที่ 4 ตบมือ 3 ครั้ง ประเทศไทยมีที่ท่องเที่ยวหลายที่ เมืองนี้มีสวนสาธารณะหลายแห่ง ลักษณะน้ำเยอะขนาดนี้แล้วจะจำยังไงล่ะ Grace มีข้อแนะนำค่ะ แนะนำว่าอย่าจำทั้งหมด จำแค่ที่สำคัญเท่านั้น อาจจะ10หรือ20 ข้อ แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้เรียนตามธรรมชาติ เวลาคุณพูดผิด คนไทยจะช่วยแก้ไขคุณเอง ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ถ้ามีใครอยากจะฝึกเพิ่มเติมก็เข้ามาใน Patreon ของ Grace แล้วก็ถ้าใครอยากจะฟังพอดแคสต์สำหรับ beginner เข้ามากดที่ description ของ Grace นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ